กลัวหมาแล้วลูกเข้าบ้านดีกว่าไหมหึลักกี้เข้าบ้านดีกว่าไหมคะมิกกี้ไปไหนอะมิกกี้อยู่ไหนฮะอยู่ตรงไหนหึแอบอยู่ตรงนี้เหรอฮะกลัวเปล่ากลัวไหมกลัวไหมเร็วออกมาไปออกมาเร็วเร็วเร็ว